วัสดีครับสวัสดีค่ะตอนนี้เรากำลังเดินทางนะครับไปอุทยานแห่งชาติน้ำตกสามลันนะครับถูกต้องครับวันนี้เราจะไปกางเต็นท์กันที่นั่นใช่ไหมครับใช่ฝนจะอยากไปถึงตอนนี้เลยอยากไปถึงแล้วใกล้ถึงนะครับตอนนี้เสบียงพร้อมใช่ไหมครับอุปกรณ์พร้อมใช่ไหมครับอุปกรณ์จะไม่พอก็ยังไม่พร้อมนะครับเต็มรถขนาดนี้ยังไม่พร้อมอีกนะครับโอเคครับต้องการต่อมาเป็นอุปกรณ์ตอนนี้ใกล้จะถึงแล้วนะครับเดี๋ยวเราต้องไปผ่านตรงจุดตรวจนะครับประมาณ200 เมตรนะครับด้านหน้าเลยครับถึงนะครับพี่โฟโต้มีไก่เต็มเลยครับมันถึงเร็วจังเดี๋ยวต้องไปชำระค่าบริการก่อนนะครับชำระค่าบริการเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเข้าไปด้านในกันเลยนะครับกลางใหญ่มากเลยลูกคนมากลางเต็นท์เยอะมากเลยครับนี่ไงนาโจ๊กอยู่ตรงนี้ครับอ๋อนี่ไงที่ลูกกิ๊บมากลางนะครับลูกมีคนกลาง ตรงนี้นี่ไง เนี่ยที่ลูกกิ๊บมากลางตรงนี้เนี่ยก็มีคนใหญ่ ใช่เขามาเอาแล้วนั่นไงมันคือพ่อระวังเสือเอาไปจอดฝั่งน้องเลยอะไม่ได้มาถึงเร็วจังกำลังไปน้ำตกสามลันนะครับพี่โฟครับพี่โฟโต้เจอน้ำตกไหมครับตอนนี้เราเดินไปถึงไหนกันแล้วคะ เดินไปถึงไหนมาครับ ที่หน้าข้างบนสุดๆเลยน้ำเต็มรองเท้าไอ้เนี่ยไม้เกี่ยว
ล่อยเรือไปแล้วน้ำเต็มโอ้ยน้ำเต็มขาแล้วอ่ะเปิดแมปขึ้นเปิดเตียงมาแล้ว โจ๊กนั่งให้กำลังใจใช่ไหม ความจะหายตัวพี่โจเป็นมือหัน ตอนนี้ตี 4:30นะครับเล็กตื่นขึ้นมาไม่ยอมนอนครับ แม่ว่านอน ออกไปนั่งเล่นข้างนอกคนเดียวไหมครับ ไม่เอากลัวแล้วถ้าพ่อให้พ่อจะออกไปพ่อก็ต้องออกไปพ่อออกไป ออกไปไหนครับ ด้านนอกติ๋ม มันไม่ลดแล้วอะแต่ก่อนมันลดแบบนั้นเนี่ยแหละ โอ้ไฮโซโจ๊กขนมปังกับไก่ เข้ากันดี มันเข้ากันมาก